หุ้นโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ที่โดนแรงเทขายสวิงผันผวนจากกระแสข่าวลือเรื่องผู้ถือหุ้นใหญ่ข้ามชาติเตรียมถอนทุน แต่ในเวลาเดียวกันบริษัทกับร่อนหนังสือชี้แจงด่วนสยบข่าวลือ พร้อมโชว์งบไตรมาส2สุดสตรองกำไรสุทธิเติบโตพุ่งทะยานกว่า 220%ทำกำไรต่อเนื่องเป็นไตรมาสที่ 6 ติดต่อกัน โอ้โห เป็นสถานการณ์ที่แบบเรียกว่าขัดแย้งกันสุดขั้วเลยนะคะ ระหว่างภาพความตื่นตระหนกบนกระดานซื้อขายกับตัวเลขพื้นฐานจริงใช่ครับ คือมันแดงเดือดมาก แต่ตัวเลขผลประกอบการกลับออกมายอดเยี่ยมจนน่าตกใจ ข้อมูลชุดนี้ทำเอาตลาดแตกตื่นกันพอสมควรเลยครับ แตกตื่นแบบตั้งรับกันแทบไม่ทันเลยค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเบื้องหลังความผันผวนนี้กันครับ จากทั้งเอกสารชี้แจงทางการและมุมมองบทวิเคราะห์จากสถาบันการเงินชั้นนำทั้งหมดย้อนกลับไปนิดหนึ่งช่วงที่ผ่านมามีแรงเทขายหุ้น True ออกมาหนักหน่วงมาก ค่ะ ซึ่งสาเหตุก็มาจากความกังวลของตลาดเนาะ มีข่าวลือหนาหูเลยว่า China Mobile ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ 5 เนี่ย เตรียมจะเทขายหุ้นทิ้งทั้งหมด ซึ่งเขารวมๆแล้วถือหุ้นอยู่ในสัดส่วนถึงร้อยละ 7.81 เลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ หุ้นเกือบ 8% ของบริษัทระดับแสนล้าน ถ้าถูกโยนโครมลงมาในตลาดพร้อมกัน หูมูลค่ามันมหาศาลมากค่ะ แน่นอนว่านักลงทุนรายย่อยได้ยินแบบนี้ก็ต้องเกิดอาการแพนิคเป็นธรรมดา รีบเทขายหนีตายกันก่อนเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากตรงนี้ก็คือ ทันทีที่กระแสข่าวลือนี้ถูกจุดขึ้นมา ทางบริษัทเขาไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะคะ มีการร่อนหนังสือชี้แจงด่วนต่อตลาดหลักทรัพย์อย่างเป็นทางการทันที ถือว่าจัดการความคลุมเครือได้เร็วมาก ใช่ค่ะ เพื่อกางข้อเท็จจริงสยบข่าวลือเลย ซึ่งในเอกสารระบุชัดเจนมากว่า ข่าวลือที่ว่าจะมีการเทขายหุ้นทิ้งทั้งหมดนะไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดค่ะ อ้าวถ้าบอกว่าไม่จริงเลยแล้วต้นตอของข่าวลือที่ว่าเตรียมขายหุ้น มันหลุดออกมาได้ยังไงล่ะครับ หรือมีคนนั่งเทียนเขียนข่าวทบราคาหุ้นเอาเอง คือแบบในโลกของการลงทุนนะคะ ข่าวลือมักจะมีเขาโครงความจริงซ่อนอยู่จางๆเสมอค่ะ แต่กรณีนี้มันถูกขยายความจนผิดเพี้ยนไปไกลมาก ขยายความเกินจริงไปเยอะ ความจริงก็คือทาง China Mobile เขายืนยันว่าอาจจะมีการพิจารณาขายหุ้นออกไปบ้าง เพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้น ครับ ซึ่งในทางการเงิน เราประเมินว่าธุรกรรมลักษณะนี้น่าจะไม่เกิน1%ของจำนวนหุ้นทั้งหมดด้วยซ้ำ อ๋อ แค่1%เองเหรอครับ ใช่ค่ะ เหตุผลไม่ได้มาจากความกังวลในตัวธุรกิจเลย แต่เป็นเรื่องของการบริหารพอร์ตลงทุน หรือที่สถาบันการเงินเรียกว่า portfolio optimization ตามปกติของกองทุนใหญ่ๆค่ะ ขออนุญาตแทรกตรงนี้นิดนึงครับคำว่า portfolio optimization นี่งั้นมันก็เหมือนกับการที่เราจัดบ้านหรือว่าปรับสมดุลพอร์ตการลงทุนส่วนตัวของเราเอง ไม่ใช่การหนีไฟไหม้ทิ้งบ้านใช่ไหมครับ ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก คือสมมติผมซื้อหุ้นตัวหนึ่งมา แล้วกำไรมันโตขึ้นมาเรื่อยๆ จนสัดส่วนมันใหญ่เกินแผน ผมก็อาจจะแบ่งขายทำกำไรออกมานิดหน่อย เพื่อเอาเงินสดไปลงทุนอย่างอื่น รักษาสมดุลความเสี่ยง ไม่ใช่เห็นบ้านจะพังแล้วรีบขนของหนี ใช่เลยค่ะ มันคือการจัดระเบียบพอร์ตของกองทุนขนาดใหญ่ระดับโลกที่ต้องทำตลอดเวลาค่ะ ไม่ใช่อพยพหนีตาย และเพื่อตอกย้ำความมั่นใจนะคะ ในหนังสือชี้แจงยังระบุด้วยว่า China Mobile ยังคงยืนยันความเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ระยะยาวร่วมกับบริษัทอยู่เหมือนเดิม ชัดเจนครับ แปลว่าบ้านไม่ได้ร้าว ไม่ร้าวเลยค่ะ ถ้าเข้าไปดูที่แก่นของธุรกิจหรือ Fundamental จะเห็นว่าโครงสร้างกำลังแข็งแรงและทำกำไรได้ดีขึ้นกว่าเดิมมากด้วยซ้ำ เอาล่ะ งั้นเรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันครับ เริ่มจากแก่นธุรกิจที่เราเกริ่นกันไปตอนต้น เรื่องงบไตรมาส 2 ที่ออกมาสตรองสุดๆ ตัวเลขมันเป็นยังไงครับ ถ้าเรากางตัวเลขผลประกอบการไตรมาสที่ 2 ล่าสุดออกมาวิเคราะห์นะคะ เราจะเห็นกำไรสุทธิพุ่งไปแตะระดับ 6,554 ถึง 6,600 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ โอ้โห 6,000 กว่าล้านเลยนะครับ ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้สะท้อนการเติบโตแบบก้าวกระโดดถึงบวกร้อยและ 222.7 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเลยนะคะ เกิน 200% นี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ครับ และจุดหนึ่งที่นักวิเคราะห์ให้ความสำคัญมาก คือนี่ไม่ใช่กำไรที่เกิดจากการขายสินทรัพย์ทิ้งนะคะ หรือมีรายการพิเศษทางบัญชีที่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวเพื่อตกแต่งตัวเลข แปลว่าเป็นกำไรจากฝีมือล้วน ใช่ค่ะ เป็นกำไรปกติแบบคลีนที่มาจากประสิทธิภาพการดำเนินธุรกิจล้วนๆและที่สำคัญ เป็นการทำกำไรต่อเนื่องมาเป็นไตรมาสที่ 6 ติดต่อกันแล้วด้วยค่ะ ๆ การที่เป็นกำไรหลัก
จากธุรกิจแบบคลีนนี่ยิ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนตามหานะครับเพราะว่ามันแปลว่าเครื่องยนต์หลักทำงานเต็มสูบแต่เดี๋ยวก่อนนะครับคือถ้าเราดูในแง่ของรายได้จากธุรกิจโทรคมนาคมมันไม่ได้โตหวือหวาแบบก้าวกระโดดขนาดนั้นใช่ไหมครับแล้วอะไรดันให้กำไรพุ่งได้ขนาดนี้เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะกลไกหลักที่ขับเคลื่อนการเติบโตระดับนี้มันเกิดจากการทำงานประสานกันของ2เครื่องยนต์หลักค่ะเรามาดูฝั่งแรกกันก่อนนั่นคือเรื่องรายได้ครับผมฝั่งรายได้เป็นยังไงบ้างครับถ้าเราดูรายได้จากการให้บริการโดยหักค่าเชื่อมต่อโครงข่ายหรือที่เรียกว่า IC ออกไปก่อนขออธิบายเสริมสำหรับผู้ฟังนิดหนึ่งนะครับค่า IC หรือ Interconnection Charge เนี่ยอธิบายง่ายๆมันคือค่าธรรมเนียมที่แต่ละเครือข่ายจ่ายข้ามกันไปมาเวลาลูกค้าโทรข้ามค่ายใช่ไหมครับใช่เลยค่ะดังนั้นเวลาวิเคราะห์เราเลยต้องตัดตัวเลขก้อนนี้ออกไปก่อนเพื่อให้เห็นเนื้อแท้ว่าบริษัทรับเงินจากกระเป๋าลูกค้าจริงๆเท่าไหร่ถูกต้องค่ะเมื่อเราตัดค่า IC ออกไปเราจะเห็นการเติบโตของรายได้ที่แข็งแกร่งมากซึ่งสาเหตุหลักไม่ได้มาจากการหาลูกค้าใหม่ได้เป็น10ล้านคนนะคะเพราะตลาดบ้านเราค่อนข้างอิ่มตัวแล้วอ้าวแล้วรายได้มันพุ่งมาจากไหนล่ะครับมันมาจากการฟื้นตัวของรายได้เฉลี่ยต่อผู้ใช้บริการหรือที่เราคุ้นหูกันว่า ARPU นั่นเองค่ะทั้งฝั่งโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์เลยการที่ ARPU เพิ่มขึ้นแปลว่าคนยอมจ่ายค่าแพ็กเกจที่สูงขึ้นหรือมีการซื้อบริการเสริมซื้อความเร็วเน็ตเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับใช่ค่ะ ARPU รวมขยับขึ้นมาอยู่ที่224บาทถือเป็นการเติบโตถึง4.5%ในภาพรวมลองจินตนาการตามนะคะฐานลูกค้าเขามีมากกว่า48ล้านเลขหมายโห48ล้านเลขหมายขยับขึ้นแค่หลัก10ตังค์หรือหลักบาทคูณเข้าไปนี่เม็ดเงินมหาศาลเลยนะครับใช่เลยค่ะเม็ดเงินที่ไหลเข้ามามันมหาศาลมากจริงๆโอเครายได้รวมขยับ 4.5% ถือว่าเยอะสำหรับฐานลูกค้าขนาดนี้แต่มันก็ยังอธิบายไม่ได้อยู่ดีครับว่าทำไมกำไรสุทธิถึงกระโดดไปบวกตั้ง200กว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นทีเด็ดคือในทางคณิตศาสตร์รายได้โตหลักหน่วยจะดันกำไรโตหลักร้อยได้มันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ในฝั่งของรายจ่ายแน่ๆพวกเขาทำยังไงครับลดการตลาดหรือปลดพนักงานครั้งใหญ่หรือเปล่านี่แหละค่ะเครื่องยนต์ฝั่งที่2มันคือการควบคุมต้นทุนซึ่งไม่ได้มาจากการตัดงบเหวี่ยงแหหรือไล่พนักงานออกนะคะแต่มันคือการพิสูจน์ให้เห็นผลประโยชน์ระดับรากฐานจากการควบรวมกิจการค่ะหรือที่เรียกกันว่า synergy realization ใช่ไหมครับใช่ค่ะอย่างเป็นรูปธรรมที่สุดเลยทางบริษัทสามารถกดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานหรือ OPEX ให้ลดลงไปได้ถึงราวๆ30%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าค่ะเดี๋ยวนะครับลด OPEX หรือค่าใช้จ่ายรายวันลงไปได้เกือบ1 ใน 3เลยเหรอครับนี่ตัวเลขโหดมากนะเขาบริหารจัดการยังไงถึงหันต้นทุนได้ขนาดนี้โดยเครือข่ายยังปกติคีย์เวิร์ดคือการลดความซ้ำซ้อนอย่างมีกลยุทธ์ค่ะตัวอย่างที่จับต้องได้ที่สุดคือโครงการ Network Modernization หรือการปรับปรุงและยุบรวมสถานีฐานสัญญาณโทรศัพท์ค่ะลองนึกภาพตอนก่อนควบรวมกิจการดูนะครับค่ะทั้งสองค่ายต่างก็มีเสาสัญญาณตั้งอยู่ใกล้ๆกันบางทีอยู่บนดาดฟ้าตึกเดียวกันเลยบริษัทต้องเสียค่าเช่าที่2ยอดเสียค่าไฟห้องเซิร์ฟเวอร์2บินส่งช่างไปบำรุงรักษา2รอบต้นทุนเบิ้ล2หมดเลยพอควบรวมกันปุ๊บเขาสามารถนำคลื่นความถี่มารวมกันและยุบรวมเสาที่ซ้ำซ้อนพวกนี้ไปได้แล้วกว่า 7,100 แห่งจากเป้าหมาย 17,000 แห่งค่ะพออธิบายแบบนี้ผมเห็นภาพชัดเลยครับค่าเช่าที่ค่าไฟค่าแอร์ที่ต้องเปิด24ชั่วโมงมันหายวับไปครึ่งหนึ่งเลยในพื้นที่ที่ยุบรวมกันนี่คือที่มาของการลดต้นทุนได้อย่างเป็นกอบเป็นกำใช่ค่ะและความล้ำหน้าไม่หยุดแค่นั้นนะคะบริษัทยังมีการนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เข้ามาใช้งานในโครงสร้างการบริหารจัดการต้นทุนอย่างจริงจังด้วยเปลี่ยนผ่านไปสู่โมเดลที่เรียกว่า AI Native Operating Model ค่ะฟังดูเป็นคำศัพท์เทคนิคที่ล้ำมากครับแล้วไอ้ AI Native เนี่ยในทางปฏิบัติมันช่วยประหยัดเงิน10ล้าน100ล้านได้ยังไงครับยกตัวอย่างง่ายๆนะคะแทนที่จะปล่อยให้แอร์ในห้องเซิร์ฟเวอร์ทำงานเต็มกำลังตลอดเวลา AI จะเข้ามาเรียนรู้พฤติกรรมการใช้งานของคนในพื้นที่นั้นๆค่ะเช่นช่วงตี 3 ถึงตี 5คนนอนหลับกันหมดการใช้งานน้อยใช่ค่ะ AI จะสั่งลดการทำงานของเสาสัญญาณในบางย่านความถี่ลงอัตโนมัติและปรับลดระบบทำความเย็นให้สอดคล้องกันพอเช้าคนตื่นก็ค่อยเร่งเครื่องกลับมาใหม่โอ้โหล้ำมากลองคูณค่าไฟที่ประหยัดได้ต่อวันกับเสานับหมื่นต้นทั่วประเทศดูสิครับมหาศาลค่ะ
นอกจากนี้ยังใช้บอทมาดูแลระบบหลังบ้าน ลดกระบวนการเอกสารให้บริการลูกค้าเบื้องต้นทำให้โครงสร้างต้นทุนเบาบางลงอย่างมากเลยค่ะ ทรีเลยครับรายได้โตขึ้นด้วย APU ขณะที่ต้นทุนหลังบ้านโดนหันลงไป 30% จาก Synergy และ AI แบบนี้ ส่งผลทวีคูณลงมาที่ตัวเลขกำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี และค่าเสื่อม หรือ EBITDA แบบเต็มๆเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ พลังของ Synergy ดันให้ EBITDA ขยายตัวพุ่งขึ้นไปถึงร้อยละ 13.5 แต่ระดับ 2.83 หมื่นล้านบาทเลยค่ะ นี่แหละเหตุผลที่กำไรสุทธิระเบิดฟอร์มโตระดับ 200% ฟังดูเป็นภาพที่สวยงามมากครับ ธุรกิจมีกำไรมหาศาล บอร์ดบริหารก็อนุมัติจ่ายปันผลระหว่างการออกมาที่ 0.15 บาทต่อหุ้นด้วย คิดเป็นเม็ดเงินรวมกว่า 5.2 พันล้านบาท ถือเป็นตัวเลขที่นักลงทุนยิ้มออกเลยนะคะ ใช่ครับ ถ้าคิดเป็น payout ratio นี่สูงถึงร้อยละ 73-79 เลยทีเดียว แต่ว่าในมุมของนักลงทุนที่ระมัดระวัง ผมขอตั้งคำถามแบบท้าทายหน่อยนะครับ ได้เลยค่ะยินดีมาก จ่ายปันผลหนักขนาดนี้ บริษัทต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาจ่ายเพื่อเอาใจผู้ถือหุ้นหรือเปล่า สถานะหนี้สินเขาเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ เป็นคำถามที่ต้องตรวจสอบเสมอค่ะเวลาเห็นปันผลสูงๆ แต่กรณีนี้สบายใจได้ค่ะ เพราะถ้าดูสถานะสภาพคล่อง ล่าสุดเพิ่งเสนอขายหุ้นกู้ชุดใหม่ ได้รับเรตติ้งสูงถึง A+ พร้อมแนวโน้มเชิงบวกด้วยนะคะ หูเรตติ้ง A+ เลยเหรอครับ ใช่ค่ะ สถาบันจัดอันดับเขาเจาะลึกไปที่ leverage ratio หรืออัตราส่วนหนี้สินสุทธิต่อ EBITDA แล้วพบว่ามันลดลงต่อเนื่อง ล่าสุดลงมาอยู่ที่ 3.7 เท่าแล้ว แปลง่ายๆว่าบริษัทหาเงินสดได้เก่งขึ้น จนภาระหนี้ดูเล็กลงไปเลยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรล่ะครับในมุมของคนที่ต้องวิเคราะห์ภาพรวม ข่าวลือผู้ถือหุ้นใหญ่กับงบที่ออกมาดีเยี่ยมแบบนี้ สถาบันการเงินชั้นนำเขามั่งความขัดแย้งนี้ยังไงครับ ถ้ามองเชื่อมโยงภาพใหญ่ บทวิเคราะห์จากสถาบันการเงินชั้นนำแทบทุกสำนัก ยังคงมีมุมมองเชิงบวก และคงคำแนะนำซื้อหรือ outperform สำหรับหุ้นตัวนี้ค่ะ อ้าว แล้วแรงกดดันที่ทำให้ราคาร่วงล่ะครับ เขามองว่าเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เรียกว่า sentiment overhang ค่ะ sentiment overhang คำนี้ในวงการหุ้นมักหมายถึงความกังวลทางจิตวิทยาที่แขวนอยู่บนหัวนักลงทุน เหมือนมีเมฆครึ้มๆลอยอยู่ทำให้คนไม่กล้าซื้อหุ้น แม้แดดจะออกและบริษัททำเงินได้ดีก็ตาม ถูกไหมครับ อุปมาได้เป๊ะมากค่ะ มันคือแม่ครึ้มระยะสั้น ไม่ใช่ปลวกที่กัดกินรากฐานธุรกิจ สถาบันการเงินมองว่าพอหนังสือชี้แจงออกมาสยบข่าวลือ และงบไตรมาส 2 สว่างชัดว่ากำไรดีกว่าที่คาดการไว้ เมฆครึมนี้ก็จะค่อยๆ สลายไป ใช่ค่ะ และนี่แหละคือการเปิดโอกาสให้เข้าซื้อหุ้นที่มีพื้นฐานแข็งแรง ในราคาที่ถูกลงเพราะความตกใจชั่วคราว แล้วในส่วนของราคาเหมาะสมล่ะครับ สถาบันการเงินเขาปรับมุมมองทิศทางไหนบ้าง หลายสถาบันปรับเพิ่มประมาณการกำไรทั้งปีขึ้นไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะบริษัทเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากลดต้นทุนได้เร็วกว่าคาด จึงกำหนดราคาเป้าหมายตามปัจจัยพื้นฐานในกรอบ 16.66 บาท ถึง 18.00 บาทต่อหุ้นเลยค่ะ และนี่คือจุดที่น่าสนใจสุดๆ ครับ เมื่อเอาปัจจัยพื้นฐานมาประกบกับกราฟราคาหุ้นทางเทคนิค ช่วงที่ผ่านมาเราเห็นสภาพการแกว่งตัวของราคาชัดเจนมาก คือพักฐานทิ้งตัวลงแรงเพื่อรับข่าวลือ ใช่ค่ะ ทิ้งตัวลงมาแรงจริงๆ แต่พอมีแถลงการและงบสว่างชัด ก็มีแรงซื้อสลับกับเข้ามาดันราคาขึ้นทันที ซึ่งพฤติกรรมกราฟแบบนี้สะท้อนว่ามีกระแสเงินทุนที่เฝ้ารออยู่ พร้อมจะเก็บของทันทีที่ความไม่แน่นอนถูกเคลียร์ค่ะ ในเชิงเทคนิคถือเป็นสัญญาณการสร้างฐานที่น่าสนใจมาก แต่ก็ถามแทนใจนักลงทุนรายย่อยนิดหนึ่งครับ การที่ราคาย่อตัวลงมาแรงๆแบบนี้ เราจะรู้ได้ไงว่า นี่คือย่อเพื่อไปต่อ ไม่ใช่เข้าไปรับมีดที่กำลังหล่น หลายคนอาจจะยังแหงๆอยู่ วิธีแยกแยะระหว่างรับมีดที่กำลังหล่นกับโอกาสในการสะสม คือการกลับไปดูที่แก่นของมูลค่าค่ะ มีดที่กำลังหล่นคือธุรกิจกำลังพังกำไรหดหนี้พอกพูน ซึ่งกรณีนี้มันตรงกันข้ามเลย ใช่ค่ะ ธุรกิจกำลังเทิร์นาราวด์กำไรโตกระฉูด การที่ราคาหุ้นย่อลงมาต่ำกว่าราคาเป้าหมายมากๆ มันจึงเป็นการสร้างสิ่งที่เรียกว่า margin of safety หรือส่วนเผื่อความปลอดภัยให้กับนักลงทุนนั่นเองค่ะ Margin of Safety ยิ่งสูงแปลว่าเรายิ่งซื้อได้ในราคาต่ำกว่ามูลค่าแท้จริงใช่ไหมครับ เหมือนเจอประกาศขายบ้าน10 ล้าน แต่เจ้าของแพนิคยอมขาย8 ล้าน ต่อให้พรุ่งนี้ตลาดซบเซาแล้วก็ยังมีเบาะรองรับตั้ง2 ล้าน ก่อนจะเริ่มขาดทุนจริงๆครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพที่สุดเลยค่ะ แล้วถ้าประเมินจากราคาเป้าหมายหุ้นตัวนี้มี Margin of Safety อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
ถ้าอิงตามแบบจำลองทางเทคนิคและราคาเป้าหมาย 16.66 ถึง 18.00 บาท ตอนนี้เรามี Margin of Safety สูงถึง15% ถึง 18% เลยนะคะ ถือเป็นกรอบที่กว้างและมีนัยสำคัญมากสำหรับหุ้นขนาดใหญ่ระดับนี้ งั้นถ้าจะลงลึกถึงกลยุทธ์การเทรดจริงๆ กรอบแนวรับแนวต้านทางเทคนิคที่นักลงทุนควรเอาไปทำการบ้านต่อ มีโซนราคาไหนต้องจับตามองบ้างครับ จากแบบจำลองเราประเมินโซนตั้งรับหรือ Support Zones ฐานแนวรับแรกจะอยู่ที่บริเวณ 13.50 ถึง 13.90 บาทค่ะ ซึ่งสะท้อนข่าวลือไปพอสมควรแล้ว แล้วถ้าตลาดโดยรวมผันผวนรุนแรงมาซ้ำนะครับ ก็จะมีโซนแนวรับที่มีความปลอดภัยสูงมาก รออยู่ที่บริเวณ 12.80 ถึง 13.00 ค่ะ แล้วในฝั่งขาขึ้นล่ะครับ ด่านหินที่ราคาต้องฝ่าไปให้ได้เพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งอยู่ตรงไหน สำหรับโซนแนวต้านสำคัญ ด่านแรกจะอยู่ที่ 14 บาท 50 สตางค์ถึง 15 บาทค่ะ ถ้าทะลุผ่านไปได้พร้อมมีปริมาณซื้อขายเข้ามาสนับสนุน แนวต้านเป้าหมายถัดไปเพื่อทดสอบไฮเดิม จะอยู่ที่ 16 บาทขึ้นไป ซึ่งก็จะไปสอดคล้องกับราคาเป้าหมายพื้นฐานพอดีค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าภาพรวมทั้งหมดเคลียร์และเชื่อมโยงกันสมบูรณ์แบบมากนะครับ จากตอนแรกเห็นแต่ความตื่นตระหนกพอมาแกะรอยไส้ในงบการเงิน เข้าใจการลดต้นทุนด้วย Synergy และ AI แล้วนำมาประกบกราฟเทคนิคมันเหมือนหนังคนละม้วนเลยครับ ใช่ค่ะ หากจะให้สรุปแก่งสำคัญทั้งหมด ก็ต้องบอกว่า TRU คือหุ้นโทรคมนาคมที่พิสูจน์ด้วยตัวเลขเชิงประจักษ์แล้ว ว่าผลประโยชน์จากการควบรวมกิจการนั้นมีอยู่จริง ทำได้จริงแถมตัวเลขพุ่งด้วย บริษัทดึงพลังแฝงออกมาแปลงเป็นกำไร บีบต้นทุน OPEX ให้เล็กลง และปั๊ม EBITDA ให้โตยั่งยืน รวมทั้งมีวินัยทางการเงินที่สะท้อนผ่านการจ่ายปันผลสม่ำเสมอ จังหวะที่ราคาย่อตัวเพราะความตื่นตระหนก จึงเป็นโซนตั้งรับที่น่าสนใจตามกรอบเทคนิคค่ะ เป็นบทพิสูจน์ชัดเจนนะครับว่า ข่าวลืออาจสร้างความผันผวนระยะสั้น แต่สุดท้ายผลประกอบการที่แท้จริง และกระแสเงินสดจะเป็นแสงสว่างนำทางราคาหุ้นเสมอ ใช่เลยค่ะ และเรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจในมุมมองสากลด้วยนะคะ ยังไงครับ หากโมเดลบริหารแบบ AI Native และการลดต้นทุนความซ้ำซ้อนระดับหมื่นล้านนี้ สร้างมาตรฐานความสามารถในการทำกำไรแบบใหม่ขึ้นมา ธุรกิจโทรคมนาคมอื่นๆ ทั่วโลก จะถูกบีบให้ต้องควบรวมและปรับโครงสร้างตามไหม เพื่อให้รอดในยุคที่การกดต้นทุนคือตัวชี้วัดความอยู่รอดที่แท้จริง เป็นคำถามทิ้งท้ายที่กระตุกความคิด และชวนมองข้ามช็อตไปถึงภาพรวมอุตสาหกรรมทั่วโลกเลยนะครับ น่าจับตามองในระยะยาวมากๆค่ะ ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่คอยติดตาม และสนับสนุนพวกเรามาตลอดนะครับ โดยเฉพาะการสนับสนุนผ่านฟีเจอร์ Super Thanks ใช่ค่ะ เป็นแรงผลักดันและกำลังใจสำคัญให้พวกเรามีแรงค้นคว้าข้อมูล และเสิร์ฟคอนเทนต์วิเคราะห์คุณภาพแบบนี้ต่อไปค่ะ และสำหรับประเด็นร้อนวันนี้ หลังจากทุกคนได้ฟังการวิเคราะห์เจาะลึกงบระดับทะลุประหลอด และเห็นกรอบแนวรับทางเทคนิคกันไปแล้ว คิดว่าราคาหุ้น True ที่ย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับ 13.50 ถึง 13.90 บาทรอบนี้ เป็นโอกาสทองในการเก็บหุ้นรับปันผล 0.15 บาทหรือไม่ สามารถพิมพ์แชร์มุมมองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไว้ในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน